สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวลูกค้าที่ใช้จริงนะคะพี่อ้อยนะคะอายุ48 ปีนะคะใช้ครีมเคอเร่ไป2 สัปดาห์นะคะแต่ก่อนผิวมีปัญหาอะไรบ้างคะโอ้เหี่ยวค่ะเหี่ยวก้านอยากกระด้างก็เลยต้องหาครีมมาต้องลองดูค่ะครีมตัวนี้ก็เลยที่เขาแนะนำมาแล้วใช้ไป2 สัปดาห์แล้วประทับใจอะไรบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างน่าจะใสขึ้นน่าจะขาวขึ้นจริงจะกระทึกอยากกระด้างมันไม่เท่าไหร่หน้ามันกล้านนะคะมันไม่ใช้ครีมอะไรมันก็ไม่ได้ตอนนี้มันจะดีขึ้นตามมาจะใช้ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าขอบคุณมากเลยค่ะผิวจะใช้ต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นเนาะขอบคุณมากเลยค่ะมาซื้อตรงนี้ก่อนหมดแล้วบางทีไม่มีเวลามานะคะค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยังไงรอบหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตแล้วรีวิวกันอีกค่ะโอเคค่ะ